สวัสดีค่ะก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่รักษาสุขภาพเสียงก็จะเป็นเป็ดแบบนี้แหละค่ะค่ะก็มาฟังคนเสียงเป็ดร้องเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ บีบเข้าไปบีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจเธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉันให้ยกโทษให้เธอได้ไหมน่าเห็นใจเธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจแต่ถ้าเธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหมก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไรเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไงยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่เธอบอกเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการร้องเพลงเสียงเป็ดๆแบบนี้ก็ถ้าใครไม่อยากเสียงเป็ดแบบนี้นะคะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ